ทูดีฟนั่งอยู่หน้ากระท่อมหลังเล็กมือขยับอย่างคล่องแคล่วผูกตอกไม้ไผ่แต่ละเส้นเข้าด้วยกันเพื่อสร้างข้อไก่แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านพุ่มใบไม้สาดลงบนลานดินเล็กๆที่เธอนั่งทำงานอยู่แม้เหงื่อจะผุดขึ้นเต็มหน้าผากแต่เธอยังตั้งใจไม่หยุดดวงตาจับจ้องไปยังทุกการเคลื่อนไหวของมือเธอต้องการสร้างพื้นที่ที่มั่นคงสำหรับตัวเองแม้จะเรียบง่ายแต่ก็เป็นของเธอเองพื้นที่ที่ไม่มีใครสั่งการไม่มีใครทำร้ายขณะที่เธอกำลังตอกไม้ลงกับโครงคอกเสียงฝีเท้าดังมาแต่ไกลเธอเงยหน้าขึ้นเห็นเจมส์กำลังเดินตรงเข้ามามือถือผ้าตาข่ายมุ้งกับเชือกมัดหลายเส้นเธอชะงักไปเล็กน้อยแต่ก็หันกลับไปสนใจงานตรงหน้าไม่ปล่อยให้ตัวเองวอกแวกเจมส์หยุดอยู่ตรงหน้าเธอวางของลงแล้วมองไปรอบๆเธอกะจะทำทุกอย่างเองหมดเลยเหรอเสียงเขาทุ้มเรียบแต่แฝงแววตำหนินิดหิวดีพยักหน้าโดยไม่หยุดมือฉันทำได้เจมส์มองเธอสักพักก่อนจะก้มลงหยิบไม้ไผ่ขึ้นมางั้นฉันช่วยเขาไม่เปิดโอกาสให้เธอปฏิเสธหยิบเครื่องมือขึ้นมาเริ่มลงมือตอกเสาเข้ากับโครงไม้ดีมองเขาเงียบๆอยู่ชั่วครู่ก่อนจะหันไปทำต่อโดยไม่พูดอะไรทั้งสองคนทำงานไปพร้อมกันในความเงียบสลับกับเสียงค้อนทุบลงบนไม้ไผ่และเสียงเชือกถูกดึงแน่นเข้าโครงคอกเมื่อขอไก่เริ่มเป็นรูปเป็นร่างเจมส์ยืนขึ้นปัดมือมองไปรอบๆแล้วหันมาถามเธอจะเลี้ยงกี่ตัวดีหยุดคิดครู่หนึ่งก่อนจะตอบเบาๆยังไม่รู้เลยฉันแค่อยากสร้างอะไรด้วยมือตัวเองสักอย่างเจมส์มองเธอนิ่งๆดวงตาเขาฉายแววบางอย่างที่ยากจะอธิบายหญิงสาวตรงหน้าเขาแม้จะถูกกดขี่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่เธอก็ยังยืนขึ้นได้ด้วย2 มือของตัวเองขณะที่งานใกล้เสร็จเสียงโทรศัพท์ของเจมส์ก็ดังขึ้นเขาหยิบขึ้นมาดูพลางขมวดคิ้วก่อนจะหันไปหาเธอฉันต้องไปจัดการงานหน่อยเธออย่าทำต่อคนเดียวเลยวันนี้แค่นี้พอแล้วทูดิบมองตามร่างเขาเดินจากไปความรู้สึกบางอย่างแผ่วเบาแทรกซึมเข้ามาในใจเธอก้มหน้าลงทำต่อในส่วนที่เหลือลมเช้าโชยผ่านทำให้ใบไม้ข้างหลังกระเพื่อมเบาๆเธอไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแต่เธอรู้ว่าตอนนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วเช้าวันต่อมาเจมส์ขับรถไปยังกระท่อมเล็กของทูไดดีตามที่ได้นัดไว้เขาลงจากรถมือถือถุงเล็กๆไว้ในมือทูไดกำลังกวาดลานอยู่เมื่อเห็นเขาเดินมาเธอชะงักไปเล็กน้อยเธอยังไม่ชินกับการถูกใครดูแลแต่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้เจมส์เดินเข้ามาใกล้เสียงของเขานุ่มลึกแต่แฝงความอ่อนโยนวันนี้ฉันจะพาเธอไปซื้อเสื้อผ้าใหม่เธอควรมีอะไรดีๆไว้ใส่บ้างทูดีฟก้มหน้าความรู้สึกประหลาดแผ่วเบาแล่นผ่านในใจเธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะมีวันที่ตัวเองได้เข้าไปในร้านเสื้อผ้าหรือมีใครสักคนอยากซื้อของให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนเห็นเธอยังลังเลเจมส์ขมวดคิ้วเล็กน้อยไปเถอะอย่าคิดมากสุดท้ายทูดีฟก็เดินตามเขาไปเงียบๆเมื่อมาถึงร้านเสื้อผ้าเธอเหมือนหลุดเข้าไปในโลกอีกใบชุดสวยๆเรียงรายอยู่เต็มชั้นผ้านุ่มลื่นลูบผ่านปลายนิ้วอย่างแผ่วเบาเจมส์ยืนอยู่ข้างๆคอยหยิบชุดขึ้นมายื่นให้เธอลองชุดนี้น่าจะเหมาะลองดูสิแต่ทูไดเดฟใส่หัวเบาๆแววตาเต็มไปด้วยความเก้อเขินฉันไม่เคยชินกับการใส่อะไรแบบนี้เลยเจมส์มองเธออย่างเงียบๆก่อนจะพูดเบาๆเธอสมควรได้ใส่สิ่งที่ดีกว่านี้สุดท้ายภายใต้การชักชวนของเขาเธอก็เลือกชุดเรียบง่าย1 ชุดที่พอดีตัวเมื่อเธอเดินออกจากห้องลองเสื้อแม้จะดูไม่ค่อยมั่นใจแต่ในสายตาเจมส์แววพอใจฉายชัดดูดีมากหลังจากซื้อเสื้อผ้าเสร็จเจมส์พาเธอแวะร้านกาแฟเล็กๆริมทางเพื่อพักผ่อนทั้งสองเลือกนั่งมุมสงบเจมส์สั่งเครื่องดื่ม2 แก้วแล้วนั่งเงียบๆมองทูไดที่แม้จะยังดูเก็บตัวแต่ก็ดูผ่อนคลายขึ้นไม่นานหลังจากนั้นผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าร้านท่าทางภูมิฐานสายตาของเธอหยุดอยู่ที่เจมส์อย่างรวดเร็วเมื่อเห็นว่าเขานั่งอยู่กับทูไดติดเธอก้าวเข้ามาหาทันทีน้ำเสียงปนเสียดสีคุณเจมส์ไม่นึกเลยว่าคุณจะสนใจผู้หญิงแบบนี้ด้วยทูไดติดชะงักมือเธอจับแก้วแน่นขึ้นหญิงสาวยังไม่หยุดแววตาดูถูกจ้องมาที่เธอคุณคิดจริงๆหรือว่าเธอเหมาะกับคุณหรือแค่เพราะคุณสงสารเธอหัวใจเธอได้ติบเจ็บจี๊ดเธอไม่คิดว่าแม่จะหลุดพ้นจากบ้านเผาแล้วเธอยังต้องฟังคำพูดเจ็บปวดแบบนี้แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือเจ็บจี๊ดเธอไม่คิดว่าแม่จะหลุดพ้นจากบ้านเผาแล้วเธอยังต้องฟังคำพูดเจ็บปวดแบบนี้แต่สิ่งที่เธอไม่รู้คือเจฟกำลังมองเธออยู่ตลอดแววตาของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชาอย่างเห็นได้ชัดทูดีฟนั่งนิ่งอยู่บนเก้าอี้มือของเธอกำไชเสื้อแน่นสายตาก้มต่ำไม่กล้ามองผู้หญิงตรงหน้าคำพูดที่เฉียบคมราวกับใบมีดกรีดลึกเข้าไปในหัวใจทำให้เธอรู้สึกเจ็บปวดและอับอายยิ่งกว่าครั้งไหนเมื่อออกจากร้านน้ำทูดีฟเดินช้าๆไปตามทางขาของเธอหนักอึ้งราวกับแบกทั้งความรู้สึกที่อัดแน่นไว้ภายใน
เธอไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเธอแค่อยากหนีออกห่างจากคำพูดเสียดแทงเหล่านั้นให้ไกลที่สุดเธอเดินไปเรื่อยจนกระทั่งมาหยุดอยู่ริมแม่น้ำสายเล็กน้ำสะท้อนแสงตะวันลับขอบฟ้าเป็นสีทองส้มอ่อนเธอนั่งลงบนม้านไม่เก่าริมฝั่งเธอดอไรน้ำถือดีบเธอนั่งลงบนม้านไม่เก่าริมฝั่งคังคาดาเธอนั่งลงบนม้านไม่เก่าริมฝั่งสายตาเหม่อมองผืนน้ำที่ไหลเอื่อยหยดน้ำตาเงียบๆรินไหลลงแก้มเธอพยายามเช็ดออกแต่ก็ไม่สามารถหยุดมันได้สายลมเย็นพัดผ่านทำให้ร่างบางสั่นสะท้านทันใดนั้นเสียงทุ่มอุ่นดังขึ้นจากด้านหลังเธอจะนั่งร้องไห้อยู่นี่ไปถึงเมื่อไหร่ทูดิฟสะดุ้งหันกลับไปเห็นเจมส์ยืนอยู่ตรงนั้นสายตาของเขาเต็มไปด้วยความเป็นห่วงเขาเดินเข้ามาอย่างช้าๆไม่รีบร้อนไม่กดดันแค่นั่งลงข้างๆและมองไปที่แม่น้ำด้วยกันเธอเม้มริมฝีปากพยายามปาดน้ำตาออกแต่เจมส์ก็เอื้อมมือมาจับมือเธอไว้เบาๆและสายหน้าอย่าฝืนเข้มแข็งในเมื่อเธอกำลังเจ็บทูดิฟมองเขาดวงตาแดงช้ำน้ำเสียงสั่นเครือฉันไม่เข้าใจทำไมคุณถึงดีกับฉันขนาดนี้เจมส์ถอนหายใจเบาๆก่อนจะดึงเธอเข้ามากอดเพราะฉันอยากทำร่างของเธอแข็งทื่อในอ้อมแขนเขาแต่ความอบอุ่นจากร่างกายเขาก็ค่อยๆคลายความตึงเครียดในใจเธอไม่ได้พูดอะไรอีกแค่เอ็นตัวลงพิงไหลมั่นคงนั้นปล่อยให้ความเศร้าค่อยๆเลือนหายไปพร้อมสายลมเมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดเจมส์กระออกอย่างแผ่วเบากลับบ้านเถิดทั้งสองเดินเคียงกันกลับไปยังกระท่อมทูดีเปิดประตูวางถุงเสื้อผ้าและของใช้ใหม่ลงบนโต๊ะเธอจัดเก็บของอย่างระมัดระวังสายตาเต็มไปด้วยความรู้สึกซาบซึ้งนี่คือครั้งแรกที่มีใครสักคนซื้ออะไรให้เธอโดยไม่มีเงื่อนไขหรือข้อแลกเปลี่ยนใดๆเจมส์ยืนมองเธออยู่นิ่งๆสักพักก่อนจะพูดเสียงเบาฉันกลับก่อนนะพักผ่อนเถอะอย่าคิดมากทูดีพยักหน้าเบาๆเดินไปส่งเขาที่หน้าประตูเธอมองตามแผ่นหลังเขาที่ค่อยๆจางหายไปในความมืดหัวใจเธอปริ่มไปด้วยความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกเธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นเช่นไรแต่วันนี้เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อยู่ลำพังอีกต่อไปแล้วเช้าวันใหม่แสงแดดลอดผ่านยอดไม้สาดลงบนหลังคากระท่อมหลังน้อยที่ทูดิฟนอนอยู่เธอลืมตาขึ้นช้าๆรู้สึกว่าร่างกายเบาสบายขึ้นมากหลังจากได้นอนหลับพักผ่อนตลอดคืนทูดิฟลุกขึ้นจัดเก็บที่นอนเบาๆก่อนจะก่อไฟเตรียมทำอาหารเช้าเธอล้างข้าวเติมน้ำใส่หม้อและวางบนเตาไฟท่ามกลางเปลวไฟที่ค่อยๆลุกขึ้นเธอนั่งเฝ้าอย่างใจเย็นรอจนข้าวเริ่มเดือดระหว่างรอเธอไม่ได้อยู่นิ่งเฉยแต่เดินไปหยิบมีดเริ่มต้นตัดและเหลาต้นไผ่ที่เก็บมาเมื่อวานมือของเธอคล่องแคล่วขยับไปมาอย่างตั้งใจชำแหละต้นไผ่ทีละชิ้นเพื่อนำมาทำเป็นตอกซ่อมหลังคากระท่อมกลิ่นควันไฟลอยฟุ้งในอากาศเคล้ากับไออุ่นจากเปลวไฟเสียงไม้ไผ่ถูกผ่าเป็นเส้นบางๆดังแว่วเป็นจังหวะเธอทำงานเงียบๆพลางคิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมาตั้งแต่วันที่ถูกขายให้กับบ้านเผาการถูกทารุณซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งจัมส์ปรากฏตัวขึ้นและพาเธอออกมาชีวิตของเธอเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วเกินคาดเธอไม่กล้าปักใจเชื่อว่าตัวเองได้หลุดพ้นจากเงามืดของอดีตแล้วจริงๆทูดีฟนั่งลงข้างกองไม้ไผ่ที่เธอรวบรวมไว้ตั้งแต่เมื่อวานไม้ไผ่ยังคงสดใหม่มีละอองน้ำเกาะแนบจากไอหมอกยามเช้ากลิ่นไม้ไผ่สดลอยเข้าจมูกสร้างความรู้สึกเย็นสบายท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าเธอลากต้นไผ่ยาวเข้ามามือเรียวแต่แข็งแรงจับมีดแน่นขาเธอเหยียบยึดไม้ไว้กับพื้นมืออีกข้างจับมีดเริ่มเฉือนไปตามแนวเสี้ยนเสียงกรอบแกรบของไม้ไผ่ดังขึ้นตามจังหวะใบมีดที่ผ่าไผ่ออกเป็นเส้นบางๆทีละเส้นเธอควบคุมแรงมืออย่างระมัดระวังไม่ให้ผ่าแรงเกินไปจนไผ่หักหรือแหว่งไม่รีบร้อนไม่ผ่านไปเธอทำด้วยความตั้งใจเมื่อเสร็จหนึ่งต้นเธอวางตอกที่ได้ไว้ข้างๆแล้วเริ่มกับต้นถัดไปเศษเปลือกไผ่ตกกระจายเต็มพื้นบางครั้งเธอก็หยุดใช้นิ้วลูบตามแนวตอกเพื่อตรวจสอบความเรียบและความหนาบางเส้นที่ยังไม่พอใจเธอก็แก้ไขต่ออย่างอดทนเมื่อได้ตอกพอสมควรเธอรวบรวมเป็นมัดเล็กๆผูกให้เรียบร้อยสำหรับใช้งานภายหลังเธอยืดตัวเล็กน้อยรู้สึกปวดตึงที่หัวไหล่แต่ไม่ได้ใส่ใจอะไรนักมองดูผลงานที่อยู่ตรงหน้าใบหน้าของเธอปรากฏแววพึงพอใจอีกครั้งนะ เ
เจมส์ขับรถไปตามถนนลูกรังมุ่งหน้าไปยังฟาร์มข้าวโพดขนาดใหญ่ที่ซึ่งเขานัดหมายกับเจ้าของฟาร์มเพื่อเซ็นสัญญาซื้อขายเมื่อรถจอดสนิทเขาก้าวลงจากรถสูดลมหายใจลึกๆแล้วเดินไปยังผู้จัดการฟาร์มแววตาเขาคมกริบสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในเรื่องงานอย่างไม่ปิดบังการพูดคุยเกิดขึ้นภายในศาลากลางไร่ผู้จัดการฟาร์มคลี่เอกสารสัญญาวางบนโต๊ะพร้อมเสียงหนักแน่นนี่คือฤดูกาลเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ที่สุดในปีถ้าได้ร่วมงานกับบริษัทของคุณเราต้องการความมั่นใจในเรื่องราคาที่แน่นอนและตลาดส่งออกที่มั่นคงเจมนิ่งเงียบอ่านผ่านเงื่อนไขในเอกสารตัวเลขเรียงรายบนกระดาษอย่างมีแบบแผนแต่เขาไม่รีบร้อนจะเซ็นเขาต้องมั่นใจก่อนว่าข้าวโพดจากที่นี่มีคุณภาพตามมาตรฐานเขาเดินลัดเลาะไปตามแถวของต้นข้าวโพดยื่นมือไปหักฝักข้าวโพดจากต้นแล้วค่อยๆปอกเปลือกดูเมล็ดข้าวโพดเต่งตึงสีเหลืองทองสวยเขาพยักหน้าเบาๆคุณภาพใช้ได้เขาหันไปมองผู้จัดการเสียงราบเรียบแต่ชัดเจนผมจะเซ็นสัญญานี้แต่ขอให้มั่นใจว่าปริมาณข้าวโพดจะมีเพียงพอสำหรับระยะยาวผู้จัดการพยักหน้าอย่างพอใจเจมส์หยิบปากกาเซ็นชื่อด้วยลายมือหนักแน่นและมั่นคงเสร็จธุระเขาไม่เสียเวลานานรีบขึ้นรถมุ่งหน้าต่อไปยังสวนส้มโอซึ่งกำลังประสบปัญหาเรื่องปริมาณผลผลิตจากระยะไกลเขาเห็นต้นส้มโอโตน้อยลงผลร่วงและน้อยกว่าปีก่อนเมื่อเขาลงจากรถใบหน้าแสดงความเคร่งเครียดชายหนุ่มเดินเข้าไปหาเหล่าคนงานที่กำลังเก็บส้มโอลงตะกร้าซึ่งดูน้อยกว่าที่เคยเป็นมากเขาเข้าไปสอบถามผู้จัดการว่าเกิดอะไรขึ้นผู้จัดการถอนหายใจแล้วอธิบายว่าปีนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงอีกทั้งศัตรูพืชทำให้ต้นไม้ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรเจมเดินตรวจแต่ละต้นอย่างละเอียดก่อนจะหันกลับมาพูดชัดถ้อยชัดคำเราต้องเปลี่ยนวิธีดูแลทันทีผมจะสนับสนุนเงินทุนเพิ่มเติมเพื่อปรับปรุงสภาพดินและจัดหาปุ๋ยตามมาตรฐานแต่พวกคุณก็ต้องพยายามให้มากขึ้นผู้จัดการพยักหน้ารับปากว่าจะร่วมมืออย่างเต็มที่ก่อนจะกลับเจมส์หยุดยืนมองภาพคนงานยังคงเก็บเกี่ยวต่อไปแม้จะได้ผลน้อยกว่าทุกปีเขาจึงขึ้นรถขับออกไปอย่างเงียบๆเจมส์รู้ดีว่าการกอบกู้สวนส้มโอครั้งนี้จะใช้เวลาแต่นั่นไม่ใช่เหตุผลให้เขาชะลอเพราะถ้าอยากรักษาฐานเศรษฐกิจที่เขาสร้างขึ้นไว้เขาจะต้องลงมือโดยไม่รีรอnằm nổi bật, đôi mắt thâm quầng vì những đêm dài không ngủ. Nhưng đêm cô chỉ biết co mình dưới gốc cây, nghe tiếng gió rít mà lòng chịu nặng nỗi cô đơn. Trước mặt cô, một viên cảnh sát với gương mặt nghiêm nghị lên tiếng. Mong cô hợp tác với chúng tôi. Giọng anh ta đều đều, không chút cảm xúc, nhưng Diệp cảm nhận được sức ép đằng sau từng lời nói. Như thể mỗi câu hỏi là một viên đá đè nặng lên vai cô. Vâng, cô khẽ đáp, giọng run run yếu ớt đến mức chính cô cũng không nhận ra mình nữa. Trong lòng cô một cơn bão cảm xúc đang cuộn trào, sợ hãi, uất ức và một chút tuyệt vọng. Cô không sợ bị nghi ngờ bởi cô biết mình vô tội, nhưng ý nghĩ rằng nếu không chứng minh được sự trong sạch, cô sẽ phải đối mặt với 3 năm tù giam khiến tim cô thắt lại. 3 năm, khoảng thời gian ấy dài như cả một kiếp người đối với một người phụ nữ đã mất tất cả như cô. Cô tưởng tượng cảnh mình bị giam sau song sắt, ánh mắt người đời nhìn cô như một tội phạm.